ชรไงลูกเฮ้ยน่ารักไปลองลูกลิงเถอะไปขวาหน่อยเดี๋ยวลูกลิงไม่กล้าเปิดดูดิน่ารักมากเลย ดูทำฟันลิงหมดยังเฮ้ยลิงเขี้ยวดิ แม่ลองดื่มเลยเห็นไหมมินิมาทะเลครั้งแรกลงเดินทะเลไหมแดดมันยังร้อนไม่ไหนโอ้น่าว่ายอยู่เดี๋ยวมีมะพร้าวตาลเฮ้ยทำไมคนนี้มีหางเนี่ย หางมินิงงเลยใช่ไหมเอ้ยนี่มันที่ไหนวะนี่บอกนี่เอ้ยดูจากทะเลว้าวงร้อนไหมมีหมวกให้หนูหน่อยสิลุยทะเลมินิปูนั่นเนี่ยอยากเล่นน้ำเปลี่ยนชุดแล้วตายไม่ได้มันร้อนอยากเล่นน้ำแดดมันร้อนอ่ะนี่อยากเล่นน้ำพี่มินไหมเอ้ยใส่หาง